สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเล่าเรื่องสยองขวัญทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องคลื่นวิทยุเปลี่ยนเองเราเป็นคนไม่กลัวผีนี่ออกตัวแรงมากเจอจริงๆวิ่งไหมวิ่งสิแต่ชอบฟังเรื่องผีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วชอบฟังเดอะช็อคมากๆตอนนั้นชื่อรายการช็อค FM ช่วงไหนอยู่ดึกๆก็จะเปิดรายการของพี่ป๋องฟังและแนวเรื่องผีที่เราฟังแล้วจะชอบมากเป็นพิเศษคือผีที่ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาแบบโชงชางหรือพี่ตุ้งแช่แบบในหนังที่โผล่มาร้องแห่ผ่างเปรี้ยงอ้างไม่เกี่ยวนั่นแหละเวลาจัด YouTube ก็จะชอบเรื่องผีแนวนี้มากๆเช่นกันซึ่งเรื่องผีที่เคยได้ยินแล้วจำได้จนถึงวันนี้นั้นลืมไปแล้วแต่ตอนที่ได้ฟังเราก็คิดนะว่าเชี่ยมันจริงเหรอวะมันจะมีจริงเหรอผีมาทำของหล่นใส่ผีปิดทีวีผีปิดวิทยุแต่แม่งหลอนดีนะกระทั่งเรามาเจอกับตัวเองขอเล่าสั้นๆละกันสามารถฟังเวอร์ชั่นเต็มที่ YouTube EP 0ผีอยู่รอบตัวเราขายของคือผมกับเพื่อน3คนทำงานปิดเล่มกันดึกๆจู่ๆระหว่างที่พวกเรากำลังคุยกันวิทยุก็เปลี่ยนจากเพลงปกติเป็นซาวด์หลอนๆแนวดนตรีไทยตอนนั้นเราไม่ได้สังเกตอะไรกระทั่งเพลงมันก็ยังไม่หยุดจนเพื่อนในกลุ่มสะกิดให้ฟังปรากฏว่าแม่งใช่ผมเลยรวบรวมความกล้าเดินไปดูที่วิทยุเป็นวิทยุแบบหมุนหาคลื่นปรากฏว่าเข็มมันไปอยู่ตรงสุดหน้าปัดซึ่งไม่มีใครเลื่อนและถ้ามันเลื่อนจริงเวลาปกติวิทยุก็ต้องมีเสียงซ่าๆคอกแคกเหมือนเรากำลังจูนหาคลื่นและอีกอย่างสุดหน้าปัดมันไม่มีสถานีแล้วเสียงมาจากไหนผมถอดปลั๊กแล้วเสียบปลั๊กอีกรอบเพื่อพิสูจน์ว่าเสียงปริศนายังอยู่ไหมเสียงที่ได้ยินคือซ่านี่แหละครับเรื่องที่ผมเจอกับตัวหลอนสัตว์